เออกำไรหายวับไปเกือบ 80%ภายในไตรมาสเดียว คือฟังดูเหมือนบริษัทที่กำลังจะล้มละลายเลยใช่ไหมครับ แต่ว่านี่คือสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นกับบริษัท HANA หรือ HANA หุ้นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยักษ์ใหญ่ของไทยเรานี่เองครับ ใช่ค่ะ ถือเป็นตัวเลขที่ทำเอาตลาดช็อกไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ นั่นสิครับ คำถามคือ นี่คือจุดจบ หรือว่ามันเป็นแค่ฉากบังหน้าของการซุ่มสร้างเทคโนโลยี AI ระดับโลกกันแน่ สวัสดีเพื่อนซีผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลหรือ Deep Dive วันนี้เราจะมากางเอกสารแจ้งตลาดหลักทรัพย์ รายงานการประชุมผู้ถือหุ้นล่าสุด แล้วก็รวบรวมบทวิเคราะห์จากสถาบันการเงิน เพื่อหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ ค่ะ ซึ่งภารกิจของเราวันนี้คือการชำแหละผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 2569 ของ HANA แบบเจาะลึกทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ คือผมอยากให้เพื่อนซีผู้ฟังลองจินตนาการภาพตามแบบนี้นะครับ สถานการณ์ของ HANA ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับโรงงานเทคโนโลยีไฮเทคขนาดมหึมา ที่กำลังรื้อแล้วก็เปลี่ยนผ่านชุดแผงวงจรภายในโรงงานหลักใหม่ทั้งหมดเลย ท่ามกลางพายุฝนฟ้าคะนองข้างนอก ทั้งมรสุมค่าเงินบาท แล้วก็ต้นทุนที่พัดกระหน่ำเข้ามาจนสภาพภายนอกมันดูสะบักสะบอมไปหมดครับ ผมว่าเราคงต้องมาเริ่มจากการเปิดดูแผลที่ทำให้ตลาดเกิดอาการตื่นตระหนก จนเทขายหุ้นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์กันออกมาก่อนดีกว่าครับ ได้เลยค่ะ แผลที่ว่าก็คือตัวเลขกำไรในไตรมาสแรกของปี 2569 ที่เพิ่งประกาศออกมาล่าสุดนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์ที่ตลาดเรียกว่า earning shock แบบเต็มๆเลยค่ะ แผลที่ว่านี้มันดูน่าตกใจมากจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเรากางตัวเลขดูฮานารายงานกำไรสุทธิออกมาเพียงแค่เรา103 ล้านบาทเท่านั้นเอง ซึ่งมันลดลงถึงเกือบ 78% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้ายิ่งไปดูตัวเลขกำไรปกติหรือว่า normalized profit ที่มีการหักล้างพวกกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนออกไปแล้ว ตัวเลขมันจะเหลือเพียงแค่103.2 ล้านบาท หรือทรุดลงไปถึง 77.45% แบบปีต่อปีเลยทีเดียวนะคะ โหเกือบ 80% เลย ตัวเลขระดับนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ในสมรภูมิธุรกิจกันแน่ครับเนี่ย คือถ้าเราทำการชำแหละความจริงเชิงลึก หรือทำ forensic ข้อมูลงบการเงิน เราจะพบว่าต้นตอนหลักเนี่ยมันมาจากบรรทัดบนสุดก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือรายได้รวมจากการขายที่ชะลอตัวลงมาอยู่ที่ประมาณ 4,932 ล้านบาท หรือหดตัวลง 6% แบบปีต่อปีค่ะ อ๋อ แปลว่าปัจจัยกดดันแรกก็คือพวกตลาดปลายทางใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ตลาดปลายทางหลักอย่างคอมพิวเตอร์ PC และสมาร์ทโฟน มันมีอัตราการฟื้นตัวที่ล่าช้ากว่าที่ตลาดโลกคาดการเอาไว้มาก ผู้บริโภคยังไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่เร็วอย่างที่คิดกันเอาไว้ค่ะ แล้วนอกจากเรื่องยอดขายแล้วมันมีเรื่องอื่นอีกไหมครับ มีแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของทิศทางค่าเงินบาทที่เข้ามาซ้ำเติมด้วยค่ะ เพราะไตรมาสแรกของปี 2569 เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาเฉลี่ยอยู่ที่ 31.6 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ เทียบกับ 34 บาทท้วนในช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ อ๋อ ผมเข้าใจละสำหรับบริษัทที่รับรู้รายได้จากการส่งออกเป็นหลัก การที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นแบบนี้ ย่อมแปลว่ารายได้ในรูปเงินดอลลาร์พอถูกแปลงกลับมาเป็นเงินบาทแล้ว ตัวเลขมันก็ต้องหดหายไปทันที แม้ว่าจะส่งมอบสินค้าในปริมาณเท่าเดิมก็ตาม ใช่ไหมครับ ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนะครับ ยอดขายตกแค่ 6%เงินบาทแข็งขึ้นนิดหน่อย แต่กำไรในบรรทัดสุดท้ายกลับร่วงไปเกือบ 80%คณิตศาสตร์มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับ คือต่อให้แปลงรายได้กลับมาเป็นเงินบาทแล้วมันหายไปบ้าง มันก็ไม่น่าจะกินกำไรไปได้มหาศาลขนาดนี้ ปกติยอดขายลดลงตัวเลขหลักเดียวกำไรก็ไม่น่าจะสวิงแรงขนาดนั้นสิครับ นั่นแหละค่ะ มันต้องมีรายจ่ายก้อนใหญ่ซ่อนอยู่แน่ๆหรือว่าโครงสร้างต้นทุนมันมีรอยรั่วตรงไหนที่ตลาดมองไม่เห็นหรือเปล่าครับ จุดนี้แหละค่ะที่นักลงทุนหลายคนมักจะมองข้ามไป และนำไปสู่ประเด็นที่ว่า รอยรั่วที่นักวิเคราะห์เขากังวลใจกันอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของยอดขายหน้าบ้านที่หายไปเท่านั้นนะคะ แต่เป็นเรื่องของโครงสร้างต้นทุนหลังบ้านที่กำลังบีบเข้ามาจากทุกทิศทางต่างหากค่ะ โครงสร้างต้นทุนที่บีบเข้ามามันเป็นยังไงหรอครับ คือในอุตสาหกรรมการผลิตแบบนี้มันมีสิ่งที่เราเรียกว่า operating leverage หรือภาระต้นทุนคงที่ที่สูงมากค่ะพอยอดขายลดลงแม้เพียงเล็กน้อย มันก็จะกระทบกับกำไรสุทธิอย่างรุนแรงเลย และถ้าเราเจาะลงไปในไส้ในของงบการเงินนะคะ เราจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือ SG&A มันมีการเร่งตัวสูงขึ้นถึง 3% แบบปีต่อปีเลยค่ะ อ้าว ยอดขายลดลง 6%แต่ค่าใช้จ่ายในการบริหารดันเพิ่มขึ้น 3%แบบนี้มาจิ้นก็โดนบีบเต็มๆเลยสิครับ แล้วทำไมค่าใช้จ่ายส่วนนี้ถึงบวมขึ้นมาได้ล่ะครับ ในเมื่อบริษัทก็น่าจะพยายามรัดเข็มขัดกันอยู่
สาเหตุหลักไม่ได้มาจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรอกนะคะ แต่มาจากการที่บริษัทต้องอัดฉีดงบประมาณด้านการวิจัยและพัฒนาหรือว่า R&D เข้าไปเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ เพื่อเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมไปสู่ยุคใหม่ ซึ่งเดี๋ยวเราคงได้ไปเจาะลึกกันต่อว่าเขาลงทุนกับอะไร อ๋อ เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตนั่นเอง ใช่ค่ะ แต่ที่สำคัญกว่านั้น ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ของอุตสาหกรรม และภูมิรัฐศาสตร์โลกนะคะ เราจะเห็นปัจจัยกดดันที่ซ่อนอยู่อีกชั้นหนึ่งเลยค่ะ ปัจจัยอะไรครับ คือหากอ้างอิงจากข้อมูลสภาวะอุตสาหกรรมของ KCE ที่เผชิญหน้ากับ supply chain ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลกเหมือนกัน จะพบว่าความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์โดยเฉพาะในพื้นที่ตะวันออกกลางและทะเลแดง ได้ส่งผลกระทบต่อเส้นทางการเดินเรือ แล้วก็ดันให้ราคาโภคภัณฑ์ต้นน้ำผันผวนอย่างหนักเลยค่ะ พวกราคาธาตุอะไรแบบนี้เหรอครับ ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำทองแดง เงิน หรืออลูมิเนียม ซึ่งแร่ธาตุพวกนี้คือวัตถุดิบพื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการประกอบแผงวงจรและชิป พอพูดถึงราคาทองแดงกับทองคำที่พุ่งสูงขึ้นแบบนี้ นี่มันคือต้นทุนทางตรงของการผลิตเลยนี่นา แต่ปกติแล้วบริษัทระดับโลกพวกนี้เขาไม่ได้มีการทำสัญญาซื้อล่วงหน้า หรือว่ามีสต็อกวัตถุดิบตุนไว้แล้วเหรอครับทำค่ะในระยะสั้นบริษัทยังสามารถประคองตัวไปได้แน่นอน เพราะกลไกการผลิตเนี่ยโรงงานจะยังคงใช้สต็อกวัตถุดิบเก่าที่เคยซื้อตุนไว้ในราคาต้นทุนที่ต่ำกว่าอยู่แล้วล่ะค่ะ แล้วมันน่ากังวลตรงไหนครับ สิ่งที่ตลาดหุ้นมักจะทำก็คือการมองข้ามช็อตไปในอนาคตเนี่ยค่ะประเด็นที่นักวิเคราะห์กังวลก็คือในไตรมาสถัดๆไปเมื่อสต็อกของถูกในโกดังมันเริ่มหมดลงแล้วบริษัทต้องเริ่มใช้วัตถุดิบล็อตใหม่ที่ซื้อมาในราคาแพงขึ้นตามราคาตลาดโลกแรงกดดันนี้ก็จะเข้าไปสะท้อนในต้นทุนการผลิตโดยตรงเลยค่ะ ผมเข้าใจแล้ว มันอาจจะไปบีบอัตรากำไรให้แคบลงไปอีก ถูกต้องค่ะนี่คือความกลัวที่แท้จริงที่ทำให้ตลาดเกิดอาการตื่นตระหนกและเทหุ้นออกมาก่อนค่ะคือถึงตรงนี้ผู้ฟังหลายคนอาจจะคิดว่าสภาพของฮาน่าตอนนี้เหมือนคนไข้ที่กำลังอาการหนักอยู่ในห้อง ICU เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองเลิกเทียบตัวเลขกับปีที่แล้ว แต่หันมาเทียบกับไตรมาสที่ 4 ของปี 2568 แบบ quarter and quarter หรือ QOQ ดูบ้าง เราจะเริ่มเห็นสัญญาณชีพจรที่เต้นแรงขึ้นนะครับ เพราะว่ารายได้รวมจริงๆแล้วขยับโตขึ้นมา 2% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าจริงด้วยค่ะการมองแบบ QOQ จะทำให้เราเห็นโมเมนตัมของการดำเนินงานในระยะสั้นได้ชัดเจนกว่าว่าสถานการณ์มันกำลังแย่ลงเรื่อยๆหรือว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วแล้วคุณคิดว่าตัวเลขไหนที่น่าสนใจที่สุดในมุมมองระยะสั้นครับตัวเลขที่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญที่ซ่อนอยู่ในงบไตรมาสนี้เลยก็คืออัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin นั่นเองค่ะถ้าเราย้อนกลับไปดูในไตรมาส 4 ปี 2568 อัตรากำไรขั้นต้นของฮาน่าร่วงลงไปทำจุดต่ำสุดที่ 5.5% เลยนะคะซึ่งถือว่าวิกฤตมากสำหรับธุรกิจผลิตชิ้นส่วน 5.5% นี่คือต่ำมากๆเลยนะครับแล้วในไตรมาสล่าสุดนี้แหละครับในไตรมาส 1 ปี 2569 นี้ตัวเลขนี้กลับดีดฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ที่ 9.3% ได้สำเร็จค่ะโหดีดขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยนะครับเนี่ยสิ่งนี้มันสะท้อนกลไกอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับแน่นอนค่ะมันสะท้อนว่าการพยายามล้างสต็อกสินค้าเก่าที่มีต้นทุนสูงออกไปแล้วก็การบริหารจัดการสายการผลิตภายในของบริษัทเริ่มกลับมาเข้ารูปเข้ารอยและมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วค่ะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือถึงจะยังไม่ได้กลับไปแข็งแรงเต็มร้อยแต่ก็ห้ามเลือดสำเร็จแล้วก็เริ่มลุกขึ้นยืนได้แล้วใช่ไหมครับใช่เลยค่ะและสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าบริษัทนี้ยังมีไพ่ตายซ่อนอยู่ก็คือ ฐานงบดุลครับท่ามกลางมรสุมที่ยอดขายตกกำไรหดแต่บริษัทนี้มีเงินสดและเงินลงทุนระยะสั้นนอนนิ่งๆอยู่ในหน้าตักถึง 11,600 ล้านบาทแถมแทบจะไม่มีหนี้สินระยะยาวเลยนะครับตัวเลขอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ DE เนี่ยต่ำมากเพียงแค่ 0.18 เท่านั้นเองเป็นตัวเลขที่แข็งแกร่งมากค่ะแปลว่าเขาไม่ได้กำลังจะล้มละลายเลยนะครับแต่เขามีสายป่านที่ยาวแล้วก็หนาพอจะทนแรงกระแทกได้สบายๆคำถามที่ผมสงสัยคือเขาเก็บเงินสด10,000 กว่าล้านนี้ไว้ทำไมไม่เอามาปันผลพิเศษหรือพยุงกำไรระยะสั้นล่ะครับโอ้โหนั่นเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดของการวิเคราะห์งบการเงินรอบนี้เลยค่ะคือเงินสดจำนวนมหาศาลนี้ไม่ได้มีไว้แค่นอนกอดให้อุ่นใจหรือเอาไว้โชว์ในงบดุลสวยๆนะคะแต่มันกำลังถูกนำไปใช้เป็นกระสุนดินดำในการลงทุนสร้างเครื่องยนต์ตัวใหม่เลยค่ะเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนโครงสร้างรายได้ของบริษัทในระยะยาวเลยหรือครับใช่ค่ะซึ่งข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นหรือ AGM
ก็ได้เปิดเผยให้เห็นถึงจิ๊กซอว์สำคัญ 2 ชิ้น ที่จะเป็นกุญแจหลักในการพลิกฟื้นธุรกิจในช่วงครึ่งหลังของปี 2569 เลยค่ะ ถ้างั้นเรามาเจาะจิ๊กซอว์ทีละชิ้นกันเลยดีกว่า ชิ้นแรกเห็นว่าเป็นเรื่องของโรงงานผลิตชิปที่เกาหลีใต้ หรือบริษัท Power Master สินะครับ ใช่ค่ะ สำหรับจิ๊กซอว์ชิ้นแรก ถึงแม้ว่าธุรกิจโรงงาน IC Korea ที่เกาหลีใต้ จะยังคงมีผลขาดทุน และเป็นตัวถ่วงงบรวมอยู่ในตอนนี้ แต่ทางบริษัทกำลังทำการผ่าตัดโครงสร้างขนาดใหญ่เลยค่ะ เขาปรับโครงสร้างยังไงเหรอครับ เขาเปลี่ยนโฟกัสจากเซมิคอนดักเตอร์แบบดั้งเดิม ไปมุ่งเน้นที่เทคโนโลยีซิลิคอนคาร์ไบด์หรือ SiC แทนค่ะ อ๋อ ตัว CIC นี่เอง ใช่ค่ะ ซึ่งตัว CIC นี้น่าสนใจมาก มันคือวัสดุสารกึ่งตัวนำแบบผสมระหว่างซิลิคอนและคาร์บอน จุดเด่นของมันคือการทนความร้อน รองรับแรงดันไฟฟ้า และสลับกระแสไฟฟ้าได้เร็วกว่าซิลิคอนแบบเดิมหลายเท่าตัวเลยค่ะ แปลว่ามันมีประสิทธิภาพสูงกว่ามากเลยสิครับ สูงกว่ามากค่ะ ทำให้มันกลายเป็นหัวใจสำคัญของอุปกรณ์จัดการพลังงานยุคใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนของรถยนต์ EV แท่นชาร์จรถไฟฟ้าความเร็วสูง หรือแม้แต่ระบบอินเวอร์เตอร์ของแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ แบบนี้แปลว่าถ้าโลกเรากำลังมุ่งไปสู่พลังงานสะอาดและรถยนต์ไฟฟ้า ยังไงก็หนีเทคโนโลยีตัวนี้ไม่พ้นแน่นอน แต่ประเด็นคือ ผมเคยได้ยินมาว่าเทคโนโลยีนี้มันผลิตยากและต้นทุนสูงมากใช่ไหมครับ บริษัทจะรับมือกับต้นทุนตรงนี้ยังไงไหวล่ะครับ เป็นประเด็นที่ตรงจุดมากค่ะ เพราะการผลิต SiC ให้ได้คุณภาพและราคาถูกนั้น เป็นความท้าทายระดับโลกจริงๆ ทางออกของเฮน่าก็คือการไปจับมือกับพันธมิตรที่เป็นโรงหล่อชิปในประเทศจีนค่ะ อ๋อ ให้จีนช่วยผลิตแล้วครับ ใช่ค่ะ เพื่อให้พันธมิตรข้องช่วยแก้ปัญหาคอขวดด้านกำลังการผลิต ลดการพึ่งพาอุปกรณ์ราคาแพงจากทางตะวันตก แล้วก็ช่วยกดต้นทุนการผลิตต่อหน่วยลงมา ให้สามารถแข่งขันได้ตลาดโลกได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ เข้าใจเลยครับ โอเคนะ ถ้าการพาร์ทเนอร์กับจีนช่วยแก้ปัญหาเรื่องการจัดการพลังงานและต้นทุนด้วย SiC ได้แล้ว มันก็นำมาสู่คำถามถัดไปของผมครับ คำถามว่าอะไรคะ คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เรื่องจัดการพลังงานได้เยอะ ประมวลผลได้เร็ว สิ่งที่ตามมาหลอกหลอนเสมอคือเรื่องความร้อนครับ ยิ่งชิป AI ยุคนี้ประมวลผลแรง มันก็ยิ่งร้อนจัดผมเห็นในรายงาน AGMM มีพูดถึงโปรเจกต์ลับที่โรงงานจังหวัดลำพูนด้วย นี่คือการพยายามแก้ปัญหาคอขวดเรื่องความร้อนระดับโลกนี้ใช่ไหมครับ โอ้โห ถูกต้องอย่างยิ่งเลยค่ะ และนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นที่ 2 ที่ถือเป็นไม้ตายในการเปลี่ยนเกมเลยนะคะ มันคืออะไรครับเนี่ย ฟังดูลึกลับมาก มันคือการก้าวเข้าไปสู่เมกะเทรนด์โลกอย่างเต็มตัวเลยค่ะ โครงการนี้คือการผลิตระบบทำความเย็นแบบ solid state สำหรับศูนย์ข้อมูล หรือ data center ของระบบ AI ค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้บริษัท Big Tech ทั่วโลกกำลังแข่งกันสร้างชิป AI ที่ทรงพลังมหาศาล แต่มันก็แลกมากับความร้อนสะสมที่สูงจนน่าตกใจมากๆค่ะ จริงครับ ระบบระบายความร้อนระดับ data center จึงต้องถูกยกระดับครั้งใหญ่เลยค่ะ ถ้าพูดถึงระบบระบายความร้อน เมื่อก่อนเราก็คุ้นกับพัดลมเป่าระบายอากาศแบบในคอมพิวเตอร์ทั่วไปใช่ไหมครับ ซึ่งเปรียบเหมือนการใช้ปากเป่าซุปให้เย็น พอความร้อนมันเริ่มสูงขึ้น อุตสาหกรรมก็ขยับไปใช้ระบบ Liquid Cooling หรือการใช้น้ำไหลเวียนช่วยระบายความร้อน ให้นึกภาพเหมือนหม้อน้ำรถแข่งที่ต้องปั๊มน้ำไปหล่อเย็นเครื่องยนต์ตลอดเวลา แต่นี่เรากำลังพูดถึงคำว่า Solid State Cooling ระบบนี้มันทำงานต่างจากเดิมยังไงครับทำไมมันถึงกลายมาเป็นจุดเปลี่ยน คือความแตกต่างมันอยู่ในระดับฟิสิกส์เลยล่ะค่ะ ยังไงครับเนี่ย ระบบเดิมไม่ว่าจะเป็นพัดลมหรือปั๊มน้ำมันคือระบบที่มีชิ้นส่วนจากกลเคลื่อนไหว มีการสึกหรอ และมีความเสี่ยงที่น้ำจะรั่วซึมไปโดนเซิร์ฟเวอร์ AI ราคาแพงๆ ใช่ไหมคะ แต่ Solid State Cooling ทำงานโดยอาศัยปรากฏการณ์เทอร์โมอิเล็กทริกค่ะ เมื่อเราปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปในวัสดุเฉพาะ ความร้อนจะถูกดูดจากฝั่งหนึ่งไปปล่อยอีกฝั่งหนึ่งได้ทันที โดยไม่มีชิ้นส่วนไหนขยับเลยค่ะ โอ้โห ไม่มีชิ้นส่วนขยับเลยเหรอครับ ไม่มีเลยค่ะ มันทำงานเงียบสนิท ไม่มีน้ำให้เสียงรั่ว แล้วก็ใช้พื้นที่น้อยกว่ามากด้วยค่ะ โอ้โห ให้ภาพง่ายๆคือมันเหมือนเป็นเครื่องดูดฝุ่นระดับจุลภาค ที่คอยดูดเอาความร้อนออกจากชิป AI โดยตรง แบบไม่ต้องใช้กลไกอะไรหมุนเลยใช่ไหมครับ นี่มันคือเทคโนโลยีขั้นสุดยอดเลยนะเนี่ย แล้วฮาน่าเข้าไปอยู่ตรงไหนของซัพพลายเชนนี้ครับ เป็นคนคิดค้นหรือว่ารับจ้างผลิต คือ HANA กำลังเซตอัพระบบเพื่อเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ชิ้นนี้ในสเกลระดับอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งตามกำหนดการคาดการณ์ว่าจะสามารถเริ่มเดินสายการผลิตจำนวนมากหรือ mass production ได้ในช่วงไตรมาส 3 ของปี 2569 นี้เลยนะคะ เร็วมากเลยนะครับ ปลายปีนี้ก็เริ่มผลิตแล้ว ใช่ค่ะ และที่น่าตื่นเต้นคือ
ลูกค้ารายใหญ่ที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้มีศักยภาพพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นลูกค้าระดับท็อป7ที่สร้างรายได้หลักให้กับบริษัทได้ในอนาคตอันใกล้เลยนะคะ โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่เปลี่ยนโครงสร้างรายได้เลยนะครับ แน่นอนค่ะ ซึ่งถ้าโครงการที่อูแมนลำพูนเดินเครื่องได้ตามเป้า มันจะช่วยชดเชยรายได้จากฝั่งคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนที่ซบเซาแล้วก็ดันอัตรากำไรของบริษัทให้กลับมาเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เลยค่ะ ฟังแบบนี้แล้วสตอรี่การพลิกฟื้นธุรกิจดูมีน้ำหนักและน่าติดตามมากเลยครับ แต่คำถามที่เป็นหัวใจสำคัญของนักลงทุนเลยก็คือสตอรี่แห่งความหวังทั้งหมดนี้เนี่ยมันสะท้อนลงไปในราคาหุ้นที่ร่วงลงมาอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมานี้หรือยังราคาตรงนี้มันรับรู้ข่าวร้ายไปหมดแล้วหรือยังผมว่าเราลองมาเปิดหน้าปัดเทคนิคและการประเมินมูลค่ากันหน่อยดีกว่าครับ ได้เลยค่ะ นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากในการวิเคราะห์หามูลค่าที่ซ่อนอยู่ค่ะ ถ้าเราดูจากหน้าปัดการประเมินมูลค่าหรือ valuation dial จะพบว่าราคาหุ้นที่ถูกตลาดเทขายลงมาจนเคลื่อนไหวอยู่แถวๆ 29.50 บาทนั้นทำให้ค่า PBV หรือ price to book value ลงมาแตะระดับเพียง 0.98 เท่านั้นเองค่ะ 0.98 เท่าแปลว่าต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีเหรอครับ ใช่ค่ะ มันต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีที่แท้จริง ซึ่งอยู่ที่ระดับ 30.18 บาทเสียอีก การที่หุ้นระดับนี้ลงมาเทรดต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีในเชิงทฤษฎีแล้ว มันสะท้อนว่าความเสี่ยงขาลงหรือดาวไซด์ของราคาเริ่มที่จะจำกัดมากๆแล้วค่ะ พอราคาต่ำกว่าบุ๊กแบบนี้ ก็ถือว่าเป็น asset play ได้เลยสิครับ ถูกต้องค่ะ ลองคิดดูสิคะว่าเรากำลังซื้อกิจการในราคาที่ถูกกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิที่บริษัทมีอยู่จริง ซึ่งในสินทรัพย์นั้นรวมถึงเงินสดระดับหมื่นล้านบาทที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อครู่ด้วยนะคะ พูดง่ายๆ คือเหมือนซื้อกิจการต่ำกว่ามูลค่าช่างกิโลขาย แถมในนั้นยังมีกระเป๋าใส่เงินสดหมื่นล้านแถมมาด้วย แบบนี้บรรดานักวิเคราะห์ของแต่ละสถาบันเขามองทิศทางของหุ้นตัวนี้ยังไงบ้างครับเขามองเห็นภาพเดียวกับเราหรือเปล่า บทวิเคราะห์จากสถาบันการเงินตอนนี้สะท้อนความลังเลของตลาดได้ดีมากเลยค่ะ เพราะให้มุมมองที่แตกต่างกันค่อนข้างสุดขั้วเลยทีเดียว ต่างกันขนาดไหนครับ อย่างเช่น บทวิเคราะห์กับบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย ประเมินเป้าหมายเชิงระมัดระวังเอาไว้ที่ 24 บาทท้วนค่ะ โดยน้ำหนักส่วนใหญ่ถูกกดทับด้วยความกังวลระยะสั้น ทั้งเรื่องผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวน แล้วก็ค่าใช้จ่าย SG&A ที่ยังคงลอยตัวอยู่ในระดับสูงค่ะ ก็สมเหตุสมผลในมุมมองระยะสั้นนะครับ แล้วมีค่ายอื่นที่มองต่างไหมครับ มีค่ะ ในขณะเดียวกันบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียกลับเลือกที่จะมองข้ามช็อตระยะสั้นไปเลย และประเมินราคาเป้าหมายสูงถึง 60 บาทท้วนเลยค่ะ 60 บาทเลยเหรอครับ ส่วนต่างเกิน 100% เลยนะครับเนี่ยทำไมเขามองเป้าสูงขนาดนั้นครับ คือเขาตั้งสมมติฐานว่าวัฏจักรชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์กำลังจะกลับมาเป็นขาขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ การอ่อนค่าของเงินบาทก็จะเข้ามาช่วยหนุน และที่สำคัญคือรายได้จากโปรเจกต์ใหม่ๆ อย่างที่เราร่ายกันมา จะเริ่มทยอยรับรู้เข้ามาด้วยค่ะ โอ้โห มุมมองห่างกันตั้งแต่ 24 บาทไปจนถึง 60 บาทเลยนะครับถือว่าเป็นการประเมินที่ตั้งอยู่บนสมมติฐานคนละขั้วเวลาจริงๆ ค่ายหนึ่งมองแค่ความเสี่ยงไตรมาสหน้า แต่อีกค่ายมองข้ามไปสตอรี่การเติบโตปลายปีเลย แล้วถ้าเราพักเรื่องพื้นฐานไว้ก่อนแล้วมากางแผนที่ทางเทคนิคกันแบบประการหินเลยแหละครับ จุดไหนคือโซนแนวรับแนวต้านที่สะท้อนอารมณ์ของตลาดในตอนนี้ได้ดีที่สุดครับ ถ้าเราดูกรอบทางเทคนิคเป็นล่อป้องกันนะคะ จุดรับสำคัญที่อิงสถิติจุดต่ำสุดในรอบ 52 สัปดาห์ หรือ 52 วีคโล จะมีโซนแนวรับลึกสุดที่เป็นประการด่านสุดท้ายอยู่ที่ 15.10 ถึง 15.50 บาทค่ะ โห นั่นลึกมากเลยนะครับ ใช่ค่ะ แต่ในจังหวะปัจจุบันแนวรับเชิงจิตวิทยาที่นักลงทุนมักจะใช้เป็นเกณฑ์ตัดสินใจจะอยู่แถวๆ 28 ถึง 29 บาทค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณที่ใกล้เคียงกับมูลค่าทางบัญชีอย่างที่เราได้คุยกันไปค่ะ แล้วแนวต้านด้านบนล่ะครับ และพลิกเทรนด์กลับไปเล่นในกรอบด้านบนได้หรือไม่ จะกระจุกตัวอยู่ที่บริเวณ 33.75 ถึง 36.50 บาทค่ะ การทะลุแนวต้านนี้ไปได้พร้อมวอลลุ่มจะเป็นการยืนยันสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนในมุมมองทางเทคนิคค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะครับทำไมในช่วงเวลาที่ตลาดกำลังตื่นตระหนกกับตัวเลขกำไรระยะสั้นที่หายไปเกือบ 80% ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ถึงสำคัญนัก ผมมองว่านี่แหละครับคือกรณีศึกษาคลาสสิกของการค้นหามูลค่าที่ซ่อนอยู่ในยามที่ตลาดมองเห็นแต่ฝุ่นควันของความกลัว เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ ท่ามกลางกระแสข่าวร้าย สิ่งที่แยกนักวิเคราะห์ที่มองเห็นโอกาสออกจากคนที่ตื่นตระหนก คือการเข้าใจโครงสร้างที่แท้จริงค่ะ จริงครับ ไปค่ะ
ซึ่งถ้าโปรเจกต์ระดับโลกเหล่านี้สามารถเริ่มเดินเครื่องผลิตได้ตามเป้าหมายในครึ่งปีหลัง มันจะไม่ใช่แค่การฟื้นตัวของงบการเงิน แต่มันจะเป็นการยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันของบริษัทไปอีกขั้นเลยค่ะ ซึ่งถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง มันมีประเด็นที่น่าขบคิดตามมาครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หากเทคโนโลยี Solid State Cooling ที่กำลังซุ่มพัฒนา และเตรียมเดินสายการผลิตอยู่ที่โรงงานลำพูน สามารถพิสูจน์ตัวเองให้บรรดา Big Tech เห็นได้ว่า มันมีประสิทธิภาพเหนือกว่าระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแบบเดิมจริง ๆ ตอบโจทย์ทั้งเรื่องการประหยัดพื้นที่ การลดความเสี่ยงจากของเหลวรั่วไหล และสามารถนำไปติดตั้งใน Data Center ของระบบ AI ขนาดใหญ่ทั่วโลกได้สำเร็จ บางทีสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการพลิกฟื้นงบการเงินในระยะสั้น แล้วมันคืออะไรคะ แต่มันอาจจะเป็นการสอดแทรกตัวเองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของผู้เล่นที่ผูกขาดไกลๆในระบบซัพพลายเชนโครงสร้างพื้นฐาน AI ของโลกเลยหรือไม่ นวัตกรรมชิ้นนี้จะกลายเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่เปลี่ยนสถานะจากแค่ผู้รับจ้างผลิต สู่ผู้กุมเทคโนโลยีหลักของยุคสมัยได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เพื่อนซีต้องไปทำกันบ้านและจับตาดูกันต่อไปครับ น่าคิดมากๆเลยค่ะ เป็นสตอรี่ที่น่าติดตามจริงๆ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนที่ติดตามฟังการเจาะลึกของเรานะครับ และขอบคุณยอดซุปเปอร์แทงส์รวมถึงค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ส่งกันเข้ามา ช่วยขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเราได้เยอะเลยครับ ฝากกดติดตามและแชร์ต่อ เพื่อให้สังคมมดงานของเราเติบโตไปด้วยข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำนะครับ ใช่ค่ะ และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนซีคนไหนที่อยากให้เรานำงบการเงินของหุ้นเทคโนโลยีตัวอื่นมาผ่าพิสูจน์เชิงลึก หรือกางหน้าปัดเทคนิคหุ้นเพิ่มเติมแบบนี้ สามารถคอมเมนต์ชื่อหุ้นส่งกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ ทีมงานจะรีบนำข้อมูลมาชำแหละให้ชมในการวิเคราะห์รอบถัดไปแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน